ขึ้นแล้วแต่ตาอยู่เราพังคิดว่าคือสีแมนกันบ่ยิ่งกับสิบ่ได้ยิ่งมันนั่งด้นแห้งเสียงดวงเบิ่งบักคำมันถือบ่ถือก็แล้วไปอยู่ใกล้แห้งนี่พี่น้องถึกแล้วนั่นถึกแล้วพูนพาไปแล้วตัวนี้บ่แม่นเป้าหมายที่ว่าสิยิ่งซ้ำตัวนี้มาขึ้นรุ่นพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องอยู่ในส่องนมมนอีสานยุงไม้ครับมื้อนี้พอวิรัตมาหน้าผู้เดียวมาเลี้ยงกล้วยกันเลยเอาผูมาเป็นหมู่พี่น้องหารอยิ่งเขียดลูกกบหายิ่งกบในสาน้ำตื้นๆกับมาทะเบิงพี่น้องนี่มาไล่เบิงละสานี่เห็นต้นลงอยู่2 ต้นกับทะเบิงว่ามันสิขึ้นให้เบิงบ่พี่น้องกันมันขึ้นกับคงสิได้ยิ่งกันบ่ขึ้นกับจังคอยไป3 ไม้3-4 คำเนาะพี่น้องเนาะกระจังทะเบิงเด้อพี่น้องเด้อกะตอนนี้ก็สิหาหมองนั่งก่อนมื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้องเอากล่องติดหัวมานำกะคันแม่นเอาภาพมันสูงๆต่ำๆจังได๋ก็อย่าท่านเว้าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ากล่องอยู่ทั้งหัวกะแนมบ่ฮู้ว่ามันสิตกสูงตกต่ำจังได๋กะทะเบิงว่ามันสิขึ้นบ่ลมก็แห้งขึ้นแล้วพี่น้องปูนอยู่คนละฝากฟังจักว่าแมนเขียดลูกกบหูบอกับบ้านนั่นแนมใกล้แห้งขึ้นแล้วแต่ตาอยู่เราฟังคิดว่าคือสีแมนกันบ่ยิ่งกับสิบ่ได้ยิ่งมันนั่งด้นแห้งเสียงดวงเบิ่งบักคำมันถือบ่ถือก็แล้วไปอยู่ใกล้แห้งนี่พี่น้องถึกแล้วนั่นถึกแล้วพูนพาไปแล้วตัวนี้บ่แม่นเป้าหมายที่ว่าสิยิ่งซ้ำตัวนี้มาขึ้นรุ่นพี่น้องแน่ใส่ทางพุ่นตัวนี้เพิ่นมาขึ้นก็เลยยิ่งตัวนี้ก่อนเดี๋ยวบัดนี้ตัวที่ว่าสิยิ่งตั้งแต่ที่แรกอยู่ในแจ้พุ่นพี่น้องยิ่งตัวนี้ถึกไว้แล้วเดี๋ยวเอาตัวใหม่อีกก่อนโอ้ยบ่ถึกนั่นมูซ้ำพี่น้องเอ้ยโอ้ยถือก้อนหินยางแห้งเลยนั่นกบ3 ตัวแต่โตบ่ใหญ่เท่าไหร่ดอกแต่ว่าขึ้นใกล้ลมก็แห้งพี่น้องเอ้ยตัวที่ยิ่งถือผ้าลูกคูมุดลงซ้ำนั่นจากว่าลงบนไหนแต่กับใครแน่ถือตัวหนึ่งแล้วพี่น้องเห็นบ่เนาะในกล่องยิ่งถือผ้าลูกคูมุดลงไปแล้วตัวนั้นก็ว่าแต่สิบ่แม่นกบกับแม่นอยู่ดอกแต่มันอยู่ใกล้มันแนมบ่ถนัดเดี๋ยวรอเบิ่งอีกจักหน่อยราคาโตที่ต้นลงนี่ขึ้นสุดท้ายก็ได้ลงเอาพี่น้องนี่อันบ่ลงเอาก็บ่ได้กบกับตัวใหญ่เติบอยู่หนาวกับเพราะหนาวอยู่ดอกแต่แห่งขันบ่ลงเอามันก็บ่ขึ้นเพราะเทียขึ้นมาให้ยิ่งกับซ้ำบ่ถึกวันนี้จังค่อยได้พี่น้องครับกะจังคอยไปเบิ่ง3 ไม้อีกเด้อพี่น้องเด้อรุ่นต่ออีกกันอีกจักสา2 สาเบิ่งพอได้ปนสานี่ก็คือเสียเอาตัวเดียวนี่ละอีกตัวหนึ่งบ่เห็นมันขึ้นยิ่งบ่ถือว่าหันโอ้ยนั่งตั้งต้นขึ้นมากขึ้นตัวหน่อยแท้พี่น้องล่มก็แห้งแต่แห้งสิยิ่งถือบ่น้อเห็ดกบหน่อยมาต้อนลงคือจังใหญ่เติบอยู่มันคนละโตกันบ่ต้นหน่อยก็ยังพาลูกภูไปได้อยู่แข็งแรงเถอะวะหาใหม่มาล่อถาก่อนพูดพาลูกภูขึ้นแล้วโอ้ยตอนลงคือจังไงเติบอยู่ตอนเต็มลง
เบิ่งไกลๆเบิ่งตัวใหญ่ปานใดอุ้ยขาดซะเนาะ เกียร์ลูกกบพี่น้องถือบนใดขึ้นถึงหน่อยๆโอ้ยถือมือหน่อยเดียว เกียร์บ่ถึกเกียร์บ่ถึกยังดีกูเกียร์ถึกเนาะ สำนีก็อยู่นี่แหละบ่ตายมันหลายโต้บ่คือจังต้นลงคือตัวใหญ่กว่านี่อยู่ผมมาขึ้นอยู่ในหัวเขาจะได้ยิงหากระเตือไว้สินะยังอยู่บ่ไก่โพดยิ่งยากโอ้ยถือแล้วพี่น้องอยู่บ่ล่ะโอ้ยเอาหยาบพูดหลวงปู่ไม่แห้งเลยโอ้พาไปดินๆเลยเอาบ่มีแห้งที่คนมันบ่ได้อันนี้เฮ้ยเขาบ่สอดสมั่งหาใหม่ก็บ่เห็นโอ้ยมาขึ้นก็มาขึ้นเนี่ยไต่คนนั่งพาลูกปูไปเลยมันลง2 โต้พี่น้องสานี่คิดว่าโต้ที่ยิ่งถึงนี่ละเป็นโต้ที่ใหญ่อีกตัวหนึ่งเป็นโต้เท่าแต่ขันขึ้นมากก็ต้องซ้ำเลยว่าสันบอยู่แท้ซ้ำทีนยังเสียวอยู่ต้องซ้ำลูกฟูบสอดโอ้คือพลาดลงไว้เถอะวะน่ะเอาจะไรมันลูกฟูบอสอดเด้อบ่อยากไปจับเอาสันเลยยันมันหลุดเสียงด้วงแล้วดินกับคูคนสิไปนิ่งๆแน่กับบ่ได้ดินมันคูหากไม่จับกับบ่มีอันจังสี่เราได้แล้วพี่น้องเนี่ยหมันอยู่เด้อมื่อนี้มาผู้เดียวก็เด้น้ำสำตัวเอาน้ำลายตัวใหญ่อยู่พี่น้องนี่เขาท่าเลยเด้อนี่ยังอีกตัวหนึ่ง
ตัวงามๆอยู่เด้อโอ้เขาเต็มลำอยู่ว่าแต่บอดว่าแต่ถึงหน่อยๆย่านรุดจุดว่าเนี่ยไหนตัวใหญ่2 ตัวตัวหน่อยตัวหนึ่งกล้วยหนูคือหลายแท้นั่งต่อยังอีกตัวหนึ่งพี่น้องนั่งอีกจะเข้าอันบ่ขึ้นจังสิไปต่อแต่เว้นกะอวยแล้วล่ะนั่งมากกะอู้เกือบพอ30 นาทีคิดว่าก็มันคงสิลอยขึ้นบนใดที่ถ้าเฮาบ่เห็นมั้งแล้วก็ถ้าเฮาลุกขึ้นมันก็สิมุดลงแต่ก่อนสิจบคลิปนี้ผมอยากให้พี่น้องได้เบิ่งอีหยังจักอย่างหนึ่งนี่ครับเบิ่งหนูมันขวดขวยออกมาจากเงาไม้ขวดขวยออกมานี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งมองมันอยู่ก็อยู่ในหากไม้มองมันหากินผู้พี่น้องเบิ่งในพังษาจนมุนเหมือนเลยแปลกปั๊ดมึงตีสุดสาเลยในพังษานี่บ่ท่านมีผู้ใดมาเห็นหยังพ่อเถื่อแต่ว่าคันถอกน้ำเอาก็บ่ได้นอกจากสีใส่บ่วงอย่างเดียวเดี๋ยวมือใดว่างๆสีส่วนนุ่มอ้วนเพิ่นขึ้นมาใส่บ่วงเบิ่งสิเป็ดตาได้กินบ่เพราะว่าบ่วงก็เฮ็ดไว้หลายอยู่เบิ่งหนูมันหากินออกมาปลาเขามาเบิ่งมากบมือนี่ได้ตัวงามๆบ่มาผู้เดียวได้3 ตัวพี่น้องได้3 ตัวสำนี้กับพ่อแล้วแรงอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะพอได้ปนอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิพ่อไว้สำนี้ก่อนดอกที่เอาปูมาหารอยิงกบ3แถวกล้วยเขาคอกกะคำพ่อสีเอากล้วยเขาคอกเลยล่ะพี่น้องกะสีกลับบ้านก่อนจังไหนขันมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำในเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อวิรัตแน่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ